งานที่เราทำกับฟอนทางของเรามันแยกมันอาจจะไม่ได้เป็นเสกน้อยคนที่จะแบบทำในสิ่งที่แบบทั้งสองอย่างไปอยู่ในตัวเดียวกันการตั้งใจแตกต่างมันแบบมันออกแบบ left field มากจนแบบมันแตกต่างจนแบบไม่มีใครเข้าใจว่ามันคืออะไรแพทของเราเราอธิบายแล้วว่าเราแบบไม่ได้สนใจที่จะมีลูกนะแล้วก็แบบการแต่งงานก็ไม่ได้อยู่ในไม่งั้นเราอายุป่านนี้เราควรจะแต่งแล้วถ้าเราอยากที่จะแต่งงานคือผมมีน้องคนหนึ่งซึ่งวันเนี้ยผมโทรตามมันมาไม่ได้อยู่ในแพลนเพราะว่ามันเป็นเซตที่ผมอยากให้มันได้รับรู้เรื่องที่เป็นน้อยของเราแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนดีแต่พอไอความคิดที่มันก่อกวนหัวใจอ่ะจิตใจมันทำให้มันยากมากกับการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยมาไบเบิลสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับคือต้องบอกว่าการคุยอะไรแบบเนี้ยที่แค่รู้สึกว่าเราอาจจะคุยกันไปก่อนนะความจริงแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาแล้วเราเคยพูดถึงเรื่องนี้แล้วใช่ไหมในจริงๆ2-3 ครั้งแล้วในพอดแคสต์เดี๋ยวเล่าแบ็คกราวด์พี่เจพอยิ้มมาไม่ทันทั้งสั้นพี่ว่าในยุคนั้นน่ะก็คือหนึ่งในคนที่ดังที่สุดอย่างที่บอกเหมือนที่โทรไปเล่าให้ฟังดังในเรื่องของรูปร่างหน้าตามันก็มาปุ๊บจุดปุ๊บดังเลยแล้วพี่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากทำในใครหน้าตาอย่างเดียวเขาก็พยายาม explore ตัวเองโดยที่ก็ได้ไปใช้ชีวิตได้ไปทำนู่นทำนี่อย่างที่เขาอยากลองแล้วเขาก็ทุกวันนี้มันก็พูดว่าเขาเลือกทางเดินที่เขามีความสุขเขาไม่ได้รวยเหนือใครอ่ะพี่ว่าแต่เขามีความสุขแล้วเขาก็ได้ทำตาม passion ของเขาคืออย่างที่บอกอ่ะเวลาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยการมีชื่อเสียงเราสูญเสียอะไรไปบ้างเราได้อะไรมาบ้างเงี้ยพี่ว่าพี่เจคือคนที่ manage มันได้อย่างน่ามหัศจรรย์เพราะเขาเลือกทางประหลาดสุดๆเขาทำไม่ยึดติดกับชื่อเสียงทิ้งมันไปเพื่อไปตามสิ่งที่อยากตามวนกลับมาทำอีกเรื่องตามเขารับผิดชอบแล้วก็ค้นพบว่ามันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่กูอยากทำนี่หว่าเฮ้ยกูไปหาทางทำดีกว่าในสิ่งที่กูอยากทำแต่แม่งฟูบยากนะคนรู้สึกบอกบ้าจริงมันทนไม่ได้หรอกหล่อเดี๋ยวอ่ะเนี่ยพอเล่นหนังเป็นเด็กช่างมาแล้วเมื่อไหร่ใช่ไหมแบบของเขามันเหมือนจับแจ็คพอตอ่ะจับแจ็คพอตถูกแล้วหน้าก็ดีมากเนี่ยแต่การว่าถูกกว่าจะได้พรูฟกว่าที่ได้เขาก็ใช้เวลาแต่ว่าเราแค่ต้องหาในสิ่งที่ยากที่สุดที่เราโชคดีก็คือเราไปเจอสิ่งที่เราชอบค่อนข้างไวใช่ไหมเราก็เลยรู้ว่าโอเคเราต้องมาใช้เวลากับตรงนี้แล้วก็สร้างขึ้นมาเรียนรู้กับมันแต่สิ่งที่พี่ชอบอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งยากเกินมันไม่ใช่เป็นกิเลสมากๆเช่นแต่ใช่บางคนชอบชื่อเสียงชอบเงินทองอยากรวยมากๆนั่นจะอีกเรื่องหนึ่งแต่พี่ไปชอบสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากอินเนอร์ของพี่เองใช่เพราะเรารู้สึกว่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่เราพอมันเกิดขึ้นนั่นแหละคือความสุขของเราแบบความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่เราต้องการหาอยู่เรื่อยๆหลายคนประสบการณ์ที่เรามีในช่วงชีวิตต้นๆของเราเนี่ยพอมาถึงจุดนี้หลายคนบอกว่าเราต้องเดินทางนั้นต้องแบบไปหาประสบการณ์เราบอกว่าจริงๆเราไม่ต้องแล้วอ่ะเราอยู่ที่เดียวได้เราเดินทางแบบแค่ในความคิดกับสมองเราเจ๋งกว่าเดินทางจริงด้วยซ้ำให้มีช่วงที่แบบทำบทชายที่เครียดมากแบบเครียดสุดๆเลยเพราะว่าคือเครียดตรงที่ว่า expectation เราอะเราไม่ได้แข่งกับตัวเองนะแต่ภาพในหัวเราอะมันไม่ใช่แบบนี้แล้วเหมือนพอมันเป็น original series มันลื้อแบบมันเหมือนพรมเหล็กอะปวดหัวเหมือนกันกว่าจะไปสัมผัสเรื่องความตายแล้วเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้ชอบกันนะแต่เราต้องชนกับมันเราต้องชนอีเรื่องความตายให้ได้แต่พอมาอันนี้มันเหมือนแบบมันเป็นเซนฮิปปี้เซนดนตรีเซนอะไรที่แต่มันพูดกันอะมันจินตนาการอย่างเงี้ยจะเอากรุ๊ปรวมมันยังไงจะไปเจอพี่จะมารวมยังไงจะไปได้ไรอันไดเคโรก็ทุกคนมารวมกันยังไงเพื่อให้มันเกิดเพลงของชายจริงๆมันมีเป็น11เพลงแต่เราตอนนี้ปล่อยมา9ให้มันมาจากต่างทิศต่างทางแต่ไม่เส้นเดียวกันแล้วพอมันมีเซนฮิปปี้เนี่ยนี่แค่เพลงนะยังไม่รวมถึงแบบการแสดงของแต่ละคนแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็โลเคชั่นแล้วก็การเทเด็ดคัลเลอร์สีแต่ละอย่างจะมาโปรโมทยังไงอีกมาร์เก็ตติ้งไปทัวร์กับใครแล้วก็ยากมากมันเยอะไปหมดแต่สนุกมากแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมหลงไหลงานนั้นมากเลยแต่พอยิ่งมาเจอพี่มานั่งคุยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเห็นป่ะไอ้เชี่ยกูคิดถูกพี่ก็จะป่ะแบบชาที่อันอะไรพี่ตั้งใจไม่คุยกับพี่เจทั้งที่แบบเรามีไลน์เนี่ยไม่คุยเพราะพี่ต้องการให้เขาโปรดิวซ์เพลงโดยที่มันจะมีโปรโตคอลการคุยกันผ่านจีนก่อนเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราให้จีนรับผิดชอบแบบผ่านเพราะผมว่าจีนจริงเซนส์เขาเก่งเรื่องดนตรีเพราะเนี่ยเขาเป็นมิวสิกแฟนเขาเป็นมิวสิกแฟนตัวจริงแต่บางครั้งลึกเกินผมก็พยายามทำยังไงให้มันจุดพอดีจนแบบพี่เจเนี่ยตอนแรกไม่รู้ด้วยนะใช่ครับแต่แค่อยากขับด้วยเฉยแต่ใช้เรายังไม่รู้ว่าทำไมตอนแรกคุยกันยังแบบคือมันยับ
อยากให้ทำด้วยกัน มันเป็นมูดนั้นนี้ยังไปไม่ชัดจนไปเรื่อยๆภาพทุกอย่างออกมาเถอะออกไปก่อนโลกนี่ที่มันเป็นดีแล้วพี่เจก็จะเพิ่มเรื่อยๆเหมือนเขาสตาร์ทปุ๊บเขาอินเขาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากแขกเขาเพิ่มอีกเขาก็จะมีอะไรของเขาที่รู้สึกอันนี้มันก็เป็นเซตที่แบบพอคนมันเจอแล้วอะมันรู้แล้วว่าตัวเองจะเดินไปทำอะไร ใช่แต่บางทีกว่าถึงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากแต่พวกพี่พูดกันเนี่ยพี่ก็โตกว่าเยอะมากในเรื่องของเวลาที่ใช้บนโลกที่เอามาแบบให้เจอแล้วอยากแบบให้ได้ฟังจำตัวตนให้สัมผัส energy เขาจะได้ช็อตคัทบางอย่าง แล้วพี่มองว่าอุปสรรคแบบหลักๆเนี่ยที่แบบเราต้องแบบโอเวอร์คัมเนี่ยเป็นหน่อย ถ้าพูดถึงเรา we kind of have to figure out what we want to do right what it is that you're really passionate about ใช่ไหม that's the hardest thing ใช่ไหมเพราะใน he was saying that ถ้าทำงานดีหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีความสุขหรอก right it's not fun for you ก็มันก็ต้องมีเป้าหมายว่าเราที่ชอบเราต้องทำงานเพื่อจะได้อะไรก็บางอย่างทุก financial stability จะ help out at home คือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่แบบทำไมเราต้องทำสิ่งที่เราต้องทำแต่ว่าแบบอุปสรรคแบบหลักๆนอกจากว่าการที่หา passion ของตัวเอง okay yeah I think the ส่วนของ passion เนี่ยมันจะเริ่มเป็นอะไรที่มันนอกเหนือจาก responsibility จริงๆนะนั่นคือโบนัสนะใช่ไหมหลังจากที่เรา handle ในส่วนของ responsibility ได้แล้วเนี่ยเราถึงมาดูว่าโอเคทุกอย่างมัน stable เรา take care of responsibility ได้อะที่เหลือเราเพิ่มมาดูว่าเราทำอะไรเพื่อให้ตัวเราเองมีความสุขในการทำในสิ่งที่เราทำหรือว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวด้วยงานที่เราทำกับ fun time ของเรามันแยกมันอาจจะไม่ได้เป็นเซกน้อยคนที่จะแบบทำในสิ่งที่แบบทั้งสองอย่างไปอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ 1% น้อยกว่า 1% ที่แบบ work and play and everything same thing ยากมาก ยากมากๆนะส่วนมากทุกคนจะแบบ office job hate the office job แล้วก็ wait for the weekend หรือว่า after work หรือ whatever ใช่ไหม คือเรารู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่จริงอาจจะไม่ทันพี่เจเยอะครับก็ต้องมานั่งรีมายกันเล่าหน่อยอะไรเงี้ยแต่ในมุมของพี่ก็แบบอย่างที่บอกว่าก็จะทานสู่เลยการทำ wonderful ไปสัมผัสด้วยตัวเองกับเนื้อตากับไอ้ไม้นั่นแหละพี่มันอะไรวะไม่ใช่วะดูคิดมาแบบออกนอกกรอบแล้วมันก็ไม่เคยมีงานไทยแบบนี้ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีกลุ่มรองรับหรือเปล่าขนาดไหนผมก็ไม่เชื่อว่าตอนแรกที่จะมั่นใจขนาดนั้นว่ามันจะ success ไม่เลย อะไรยังไงนะที่ ถ้าพูดตามตรงจริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำเฟสติวัลจริงๆเริ่มมาแบบจะทำเป็นอีเวนต์ลอนช์อีเวนต์ของแบรนด์อะไรนะแบรนด์แอลกอฮอล์ที่ไม่ใช่คือมันเป็น CSR ของแสงโปรการเมื่อก่อนคุณพ่อของพีทคุณพรเทพได้ทำโครงการที่ชื่อว่า Think Earth ไปปลูกต้นไม้กันตอนเด็กแล้วก็แบบดูแลพยายามเก็บขยะแต่ว่าส่วนมากจะเกี่ยวกับการดูแลทั้งทะเลแล้วก็เป็นการปลูกต้นไม้นี่แบบตั้งแต่เราอายุ9 ขวบตอนย้ายกันมาเมืองไทยใหม่ๆตอนหลังเนี่ยพี่เขาก็เหมือนได้เข้ามาดูแลแล้วเหมือนแบบจะทำ rebranding ของ Think Earth เขาก็เลยชวนเราเข้ามาเพื่อที่จะมาเราเห็นว่าเราทำงานกับเทศกาลดนตรีแล้วก็ให้มันให้ rebranding ให้มันเป็นอะไรที่มันชิปหน่อยทันสมัยก็น่าคุยกันไปประมาณ2 ปีกว่าแบบมีประชุมเกี่ยวกับเรื่องเยอะแล้วแต่มอบนี้ไม่เป็นยังเป็น CSR เนี่ยเราก็ต้องลองงบจากแบบแต่ละบริษัทในแสงโครงการมาเพื่อที่จะมาทำงานปี2014เราตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยเราไปแบบไปลงทะเบียนเปิดบริษัทของตัวเองดีกว่าเผื่อที่จะแบบซึ่งตอนนี้ลองทำก่อนนะพี่อยากทำซีซั่นไม่ใช่เป็นไอเดียแค่เป็นไอเดียรีแบรนด์แล้วก็แบบชื่อ Earthworks แล้วก็แบบเกี่ยวกับการที่แบบไม่อยากให้ sustainability มันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นอะไรที่มันน่าเบื่อหรือว่าแบบเฮ้ยอย่าห้ามเปิดไฟทิ้งไว้ห้ามเปิดน้ำทิ้งไว้ใช่ไหมมันเป็นอะไรที่แบบ negative ตลอดว่าแบบเฮ้ยมันผิดนะนี่มันผิดนะนี่มันผิดการเปลืองมันผิดนะเราก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันสนุกแล้วก็เหมือนแบบ positive reinforcement ใช่เนี่ยปี2014ก็เลยแบบเนี่ยเราจะมา launch เราไปหาสปอนเซอร์มาที่อื่นได้ละปีนั้นน่ะพี่เขาได้ไปงาน Secret Garden Festival ที่อังกฤษนะก็เลยไปเจอกับทีมที่นู่นแล้วกำลังบอกว่าเนี่ยเรากำลังจะ launch จะทำอีเวนต์เนี่ยอยู่ดีๆพวกนั้นเขาแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยได้ก็มาแล้วก็อยู่ดีๆมีการแนะนำว่าเดี๋ยวจะไปนี้กลายเป็นแบบอยู่ดีๆมันใหญ่มากกลายเป็นแบบเทศกาลไปเลยแล้วตอนนั้นเนี่ยหมายถึงว่าคีย์หลักคือโอเคเราจะทำอะไรที่
สนับสนุนการรักโลกอ่ะใช้ไปง่ายๆนะโดยที่เอาดนตรีเข้ามาผสม ใช่จริงๆมันจะมีดนตรีด้วยมีอาหารด้วยมีศิลปะด้วย แล้วอะไรคือ Wonderfruit หมายถึงชื่อมาจากอะไร ชื่อมันมาจากการที่เรานั่ง brainstorm กันว่าตัวลงเทศกาลนี้มันชื่ออะไรแล้ว Wonderfruit คือไอเดียของการคนที่มางานของเราอ่ะเหมือนก็จะได้มาสัมผัสหลายๆอย่างเราถือว่าสิ่งที่เขาสัมผัสเนี่ยแต่ละอย่างมันเล็กๆเนี่ยมันเป็นเหมือนเมล็ดนะแต่ละอย่างนี้มันเป็นเมล็ดเขาได้มาเห็นว่าโอเคงานนี้ไม่มีพลาสติกฟรีซิงเกิลยูสพลาสติกไม่มีเข้ามาเห็นว่าในยุคแรกๆเราจะมีการกรองน้ำเป็นฟิลเตอร์ของงานใช่ไหมเป็นเครื่องกรองน้ำอยู่ในนั้นใช่ไหมเห็นว่าแบบเฮ้ยเวทีนี้มันสร้างด้วยขยะที่เก็บมาจากเมืองชลบุรีใช่ไหมทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเมล็ดที่ได้แบบโดยที่เขาไม่รู้หรอกเข้ามาว่าอยากจะมาดูเจมี่โจนส์จะมาดูเซธฟ็อกเซอร์หรือว่าจะมาดูวงอะไรก็ตามแต่ว่าพอเข้ามาเราก็จะได้รับคนนี้กลับไป นิดหน่อย ใช่นิดหน่อยแล้วพอเขากลับไปก็ถึงจะพอเข้ามาปีที่2ก็เริ่มเข้าใจแล้วอ๋อมันเป็นธีมของงานเมล็ดเนี่ยพอมันโตพอเขากลับบ้านไปมันจะโตขึ้นมามันจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราเรียกว่าเหมือนแบบพอมันโตมาแล้วมันจะนี่มันคือ Wonder Fruit มันจะมีผลไม้ที่ได้ออกมาจากเมล็ดที่เขาได้รับจากงานของเรานะแล้วโอเคพอมันคิดแบบนั้นช่วงแรกมันก็ต้องหาฟันดิ้งคือโอเคพี่พีทเนี่ยตั้งแต่ทำเพื่อนพี่ตั้งแต่เด็กหรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วแต่แบบเราเรียนห้องเดียวกันเลยแล้วก็ได้จับมือกันเพื่อทำอันนี้แล้วก็ตอนนั้นก็มีแบบก็ครีเอทขึ้นมาโดยที่มีฝั่ง Secret Garden มาช่วยใช่ Secret Garden Production ได้เข้ามาช่วยในปีแรกมันก็เลยแบบมีโน้ตฮาวมาด้วยจริงๆนิดนึงแต่ว่าปัญหาคือ Secret Garden Production น่ะเขาเป็นแค่ creative direction เขาไม่ได้รู้เรื่อง organization ของตัว festival ฝั่งที่นู้นเรื่องส่วนของ business ก็ไม่รู้เรื่องเลยฝั่งทางนู้นเนี่ยมันมี2ทีมซึ่งไม่ได้มาครบเราก็ไม่รู้เรานึกว่าฝั่งเนี้ยมันคือแบบฝั่งที่ดูแลเราดูว่าฟลอปเขาดูครบแล้วพอมาทำกูปักคราวนี้มันในเรื่องของการบริหารเงินบริหารงานที่มันให้มันไม่เจ๋งจริงๆใช่ตอนปีแรกก็เลยเทคไงปีแรกขาดทุนโอ้เยอะเลยนะเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วช็อกไหมพี่ช็อกสิแต่ว่าก็รู้สึกว่ามีอะไรพิเศษเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าจะเลิกตอนนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องทำต่อเพื่ออย่างน้อยแบบหาวิธีที่คืนทุนที่แบบต้องลงที่เราลงทุนไปแล้วแล้วแบบหนี้ที่เรามีนี่คราวนี้ตอนนั้นพอเป็นหนี้เราปุ๊บคราวนี้จุดประสงค์decisionมันต้องมีแฟกเตอร์นี้มาด้วยว่าเฮ้ยกูต้องจัดการหนี้ที่มันเกิดขึ้นจากแพชชั่นที่เราทำไปปีที่แล้วอันนี้พี่จัดการมันยังไงอันนี้ยากเพราะเราก็แบบเราจะทำยังไงเพราะตั้งแต่ต้นเรามีบางอย่างที่เราวางไว้แล้วเหมือนเป็น direction ของเราว่าแบบเราจะไม่ทำอยู่แล้วเพราะว่าทำไมเพราะงานอื่นๆก็ทำมาแล้วเราจะไม่แบบเราจะไป chase big name headliner on site จะไม่มี branding มี 2-3 อย่างที่แบบทำมาตั้งแต่ต้นพอตรงนี้เกิดขึ้นเราต้องมา reformat นิดนึงว่าแบบโอเคเราจะทำยังไงจริงๆในใจปีแรกเราคิดว่าปัญหามันมาจากฝั่งทางอังกฤษฝั่งทาง Secret Production เขาไม่เข้าใจว่าการ spending เขาไม่ได้เป็นงบของเขาเนี่ยเขาก็แบบเอาเลขเขานี่นะใช่ไหมเราก็เลยเป็นแบบปี2เราคราวนี้เรารู้ละเราทำมันได้ละปี2เราทำมันเองนี่ก็ไม่ได้แตกต่างจากปีแรกเท่าไหร่ยังไม่ได้กำไรอยู่ดีไม่ได้อยู่ดีเอารอไม่ได้อยู่ดีถ้าแบบมันก็บวกเข้าไปอีกสิบวกเข้าไปอีกแล้วฟังพี่ไม่เก็บว่าบอกแบบมันก็เสียเงินไปไม่เก็บเพราะปีที่2รู้เลยว่ามันมีอะไรที่พิเศษมากๆละที่แล้วบ้านออกไปที่แล้วมันแมจิคก็ยังมากไม่พอที่จะทำให้เราอยู่ได้นั่นมันมีความ magical ส่วน business plan ยังไม่มีคนเนี่ยมาไม่พอแต่ว่าคนเริ่มพูดถึงแล้วแล้วก็ direction มันเริ่มตรงแล้วเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าโอเคสิ่งที่เราทำไม่เหมือนกับpop culture หรือว่าไม่เหมือนกับ Big Mountain ไม่เหมือนกับซึ่งพี่ไม่ได้พยายามแตกต่างใช่ปะพยายามแตกต่างคือเราตั้งใจจะแตกต่างใช่แต่ว่าการตั้งใจแตกต่างมันแบบมันออกแบบ left field มากจนแบบมันแตกต่างจนแบบไม่มีใครเข้าใจว่ามันคืออะไรก็นั่นแหละผมไม่อยากรู้ว่าแล้วพอเราไปตั้งใจแตกต่างมันเลยวื้อออกไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้ว่าเราไม่ได้รู้หรอกแต่เราเดากันไว้ว่าแบบเฮ้ยงานแบบนี้เป็นสิ่งที่เราชอบเราจะชอบกันมันต้องมีคนอื่นที่ชอบแบบนี้ด้วยมันต้องมีคนอื่นที่แบบเข้าใจแล้วเพราะเรารู้ว่าเรากับพี่แต่เป็นคนที่ไม่ได้โลคอล 100% แล้วไม่ได้ต่างชาติ 100% มันอยู่ระหว่างกลางแต่ว่าได้ไปดึงประสบการณ์มาจากต่างประเทศการที่ไป
เฟสติวัลต่างๆการที่ไปทัวร์ได้ไปดูคอนเสิร์ตมาเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันครั้งอันนี้เราดึงกลับมาแล้วเอาประสบการณ์มาใช้ในการสร้างงานที่เราคิดว่าน่าสนใจนั่นแน่นอนเราบอกว่าดนตรีอย่างเดียวก็ไม่พอมันก็เลยต้องมีส่วนของอาหารเข้ามาส่วนของอาร์ตเข้ามา architecture เข้ามาของ wellness เข้ามา camping เข้ามา family เข้ามามี talks and workshop ทุกอย่างเนี่ยได้เข้ามาเป็นแบบ experience หนึ่งเพราะเรารู้ว่าในการประสบการณ์ที่เราทำงานกับดนตรีมาเฉยๆเนี่ยเราจะไปทำแบบ music only festival มันก็เริ่มแบบยากคอนเสิร์ตที่นี่ยังไม่ค่อยจะรอดเลยใช่ไหม แต่มันลิงก์กันหมด แต่ว่ามัน ไอ้ที่ผมพูดมันลิงก์กันหม มั ด นลิงก์กันหมดมันลิงก์กันได้แล้วเราแค่ต้องหาวิธีใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหาวิธีให้ลิงก์เนี่ยมันแข็งแรงว่ามันลิงก์กันยังไง แล้วก็มากี่ปีถึงมันจะเริ่มแบบว่าอยู่ของมันได้ make sense ในเรื่องของธุรกิจหมายถึงว่า จริง ไม่ได้ ถ้าพูดถึง business plan ของ festival มันต้องมีในโลก5 ปีหรือว่า5 ครั้งถือว่า5 ครั้งคือบางทีปีหนึ่ง2 ปีเขาโพลครั้งหนึ่งหรือว่าแต่ว่าต้องประมาณ5ของเรามากกว่า5แต่ว่ามากกว่า5 ทรมานกว่านั้นอีกเนี่ย ของเรามากกว่า5แต่ว่ามันเป็นเพราะว่า business model ของเราแล้วก็ซีมของเราด้วยแหละเทศกาลที่แบบขายสปอนเซอร์ง่ายๆแบบโลโก้ใหญ่ๆน่าจะง่ายกว่าใช่ไหม ก็นี่เหมือนที่ลิงก์กันตรงนี้เนาะเหมือนที่พูดว่าทำไมชอบ Tomorrowland ตอนนั้นก็เจ๊ง5 ปีซึ่งกระชับกว่านั้นเพราะว่า EDM มันเข้าใจง่ายกว่า ใช่ มันเป็นยุคบูมของ EDM แล้วเขาเริ่มก่อนเนาะ DJ ทุกคนก็พร้อมจะซัพพอร์ตเขาแล้วก็ฐานมันใหญ่แต่ฝั่งมันพูดว่านิชมากแปลกมาก มันพูดคล้ายๆเหมือน Burning Man ใช่ที่เหมือน Burning Man แต่ว่าไม่ได้ลำบากใช่แบบ Burning Man มันจะไม่ได้ใหญ่เท่า Burning Man แบบลำบาก ใช่ในส่วนของแบบการเข้าออกแล้วก็ไอ้ leave no trace policy แล้วก็การ barter ใช่ไหม พี่ชอบความอดทนของเขาการมีตัวตนตรงนั้นที่อยากทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อแต่มันแตกต่างแล้วแหละเป็นมุมนั้นเนอะแล้วพอเราทำถ้าพูดถึง Beyond Cloud มันคิดแบบนั้นมาก่อนแล้วมันก็อยากจะทำแต่มันก็ต้องหาพยายามจูนแต่พอมันเรื่องชายที่บอกว่าที่ไปชวนพี่ว่ามันคือเซนส์เดียวกันเนาะเราไม่รู้หรอกว่าคนจะเข้าใจหรือเปล่าแต่เราอยากเล่าแบบนี้แล้วเราคุยกับนักแสดงด้วยคุยกับคนเขียนบทพุ่งกับคุยกับทุกคนแม้ทั้งคนทำเพลงเห็นไปทางเดียวกันไหมแต่ตอนนี้ไม่รู้นะว่าไปทางไหน ใช่แต่ว่าถ้าเราไปทางนั้นไปด้วยกันนะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะ ไปด้วยก็ไปด้วยกันนะ จับมือกันก่อนนะส่วนพี่ที่ทำแบบนี้นะจับมือกันก่อนนะบางที่ไปด้วยกันผมให้เดี๋ยวเราลุยกันไปเรื่อยๆจนหายไปช่วงนึงว่ารื้อบทใหม่พี่จำได้ไหม จำได้ 2-3 ครั้งคุยจีนจีนน่าจะสิ้นปีนี้เราก็สิ้นปีต้นปีหน้าเขาแบบเดี๋ยวกำลังจะเริ่มแล้วนะโอเคกำลังจะเริ่มแล้วดีแล้วเดี๋ยวเข้ามาคุยกัน พี่รู้ว่าผมไปรื้อบทตอนไหนผมไปแสวงบุญอินเดียถ้าพี่นึกภาพคนที่2 ปีที่แล้วผมว่า2 ปีรวมกันเนี่ยผมเมาปีละ355 วันโอ้จริงเดี๋ยวดูน่าตกใจใช่ไหมเอางี้เมาแล้วกันแต่ไม่ได้เมาแบบอะไรแต่ก็คือเมาจนไม่รู้ว่าจริงๆตัวเองนี่เราติดการเมาหรือว่าเราเป็นอะไรแต่ตอนนั้นเราไม่ทันรู้ตัวหรอกแต่ตอนนี้เรามานึกย้อนแล้วว่าเราสนุกแล้วเราก็เครียดแต่เราไม่ยอมรับว่าตัวเองเครียดเพราะนั้นเราจะเอาความสนุกมากลบใช่ escapism ใช่แล้วคือตอนนั้นเราไม่กล้ายอมรับกับใครเพราะสุดท้ายว่าผมเป็นผู้นำในทุกที่ครอบครัวทุกที่ทำงานไม่มีโอกาสให้เรามานั่งอธิบายเฮ้ยที่กูไม่ไหวไม่ได้มันต้องไหวก็โชคดีที่มันไม่ยอมรับตัวเองแล้วอย่างที่บอกว่าเลือดชายมันทำให้ผมยอมรับตัวเองแล้วพอมันนิ่งปุ๊บเฮ้ยมันโอเคแต่ก่อนจะนิ่งคือบทต้องเสร็จก่อนdirection ต้องเสร็จเพลงเราต้องเริ่มเห็นภาพกันแล้วว่าพี่จะทำเพลงมาพี่เริ่มขึ้นโน้ตมาตื้อหรือนั่นแหละผมนั่งฟังว่าใช่แหละจริงๆใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเห็นภาพเดียวกันแต่จะเหนื่อยมากเลยโปรเจกต์เนี้ยแต่มันจะเหมือนทำ Wonderfruit มันใช้เวลาทุกอย่างที่ดีใช้เวลาใช่แล้วมันก็ต้องมันจะมีกลุ่มคนที่เห็นแล้วเชื่ออะไรเงี้ยอย่างที่บอกผมแบบเชื่อว่าคือผมรู้สึกเหมือนตอนที่พี่ดันมากๆผมไม่อยากเป็นแบบดังจากคินพอแล้วทำอะไรมาเลยทำเยอะๆเดี๋ยวคนก็ปรบมือให้เองใช่ผมรู้สึกว่านักแสดงเขาคงไม่มีความสุขแบบนั้นเราก็ไม่อยากให้มีความรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าอย่างเงี้ยคำว่าขายเซอร์วิสไม่มีเราคุยตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนทำคินพอว่าเราไม่เอานะแต่ถ้าเขาเรียกว่าเคมีคอลที่มันเกิดขึ้นกันเองแบบเขาเอ็นดูกันเองเฮ้ยเราปล่อยเราไม่เคยมาให้เขาทำจนตอนแรกก็นั่งคุยกันว่าแบบdirection นี้มันถูกไหมคือวันนึงอยากให้ผลงานมันเดินได้โดยที่ตัวเขาก็ได้เป็นตัวเองเต็มที่ไม่ว่าชีวิตจริงเขาจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มันเกิดอย่างนั้นแต่รู้ว่า
มันไม่ได้100%หรอกนะวันนี้แต่ก็ช่วยๆกันสร้างไปก่อนอะไรเงี้ยมันก็แบบถึงจะถามเรื่อง Wonder Food เนี่ยว่า คล้ายๆกันก็เหมือนกับแบบจริงๆแล้วเราพยายาม prioritize เหมือนแบบตั้งหัวข้อว่าแบบ Wonder Fruit มันเป็น headliner ของทุกปีใช่ไหมซึ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มขายบัตรโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยเราEarly Bird คือว่าแบบเฮ้ยขายบัตรรอบแรกนะ72 ชั่วโมงเข้ามาซื้อโดยที่ไม่บอกเลยว่าจะมีใครเล่นหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงปีนี้เราบอกว่าปีที่10เข้ามาซื้อได้เลยยังไม่ประกาศสักชื่อเลยแล้วก็แบบบัตรใกล้หมดอ่ะนะก็เขาเชื่อในประสบการณ์การนักเที่ยวนานแล้วคนที่ออกไปพูดกันก็เหมือนแบบมันมี word of mouth ใช่ไหมการโปรโมทการทำการตลาดแบบเนี้ยแข็งแรงที่สุด แต่ว่ามันไม่หมดใช้ความอดทนแล้วก็เวลา ใช่ไม่ใช่เนี่ยสิ้นปีแล้วอะ ซึ่งตอนนี้ก็แฮปปี้แล้วถูกป่ะ ใช่แต่มันก็ยังมี challenge อยู่นะเพราะแบบพอถึงจุดนี้ก็แบบแล้วยังไงต่อทำยังไงต่อ ผมว่าถ้าชีวิตไม่มี challenge อะมันจะเบื่อมากเลยนะ เราจะเดือดมาก เราจะตื่นเช้าแล้วเราจะทำอะไรเหมือนเดิมอย่างเงี้ยหรอมันชีวิตมันต้องสนุกนิดนึงอะแต่แค่ว่าสนุกไปยัง แต่ทั้งวันนี้ผมรู้สึกว่าผมสนุกแบบสนุกของผมมันเป็นแบบเนี้ยคืออย่างเงี้ยถ้าไปนับเป็น activity มันไม่ได้สนุกนะมานั่งคุยกันใช่ตอนเราคุยเราไปตามภาพตามเสียงตามกลิ่นตามประสบการณ์เหมือนมันดูหนังอะก็ได้เหมือนดูหนังนั่งแบบว่ะ ใช่แต่มันเป็นคล้ายกับหนังที่เราเคยดูมาแล้วด้วยแต่เราจำไม่ได้แค่นั้นแหละคือความ nostalgia แบบเรื่องจริงมันสนุกกว่าหนังเยอะเลย บอกว่าอยากจะแบบเลยหลงไหลความรู้สึกแบบรู้สึกได้อะไรไหมต้องไปยัง อยากถามว่าถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเราจะที่จอ ไอ้นี่มันยากจะพูดยากเพราะแบบเราจะชอบมองถ้าเราอ่านหนังสือบอกชื่อ Sapiens ใช่ไหม Sapiens ใช่ไหมการ snapshot ของเราบางทีมันแบบมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เรามองทีนึงแบบยังไม่ถึง1,000 ปีเลยเราชอบมองแบบว่านี่เป็น100 ปี200 ปี300 ปีเพราะเรามองแบบ life span ของเรามันอยู่ในช่วงที่เล็กเนี่ยคือ perspective ของเราแคบมาก มันโคตรแคบใช่ไหมเราซูมออกไปนิดนึงแล้วแบบดูว่าอีกล้านปีที่ผ่านมามีใครจำอะไรได้บอกในล้านปีที่ผ่านมันแบบมันพวกเราที่มาอยู่นี่มันแบบแป๊บเดียวตอนนี้นะ แล้วทำไมต้องให้คนจับ แล้วคนเขาจะจำคนที่เขาจะจำเราอ่ะมันจะมีแบบ2-3 generation 4 generation เนี่ยมากหลังจากนั้นก็ใช่ไหมเราคิดกลับไป400 ปีเราก็เริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วนอกจากแบบซูเปอร์สตาร์จริงๆแบบ religious ใช่ไหมพระเยซูอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนั่นมัน1,000 ปีแล้วแต่ว่าแบบ10,000 ปีนะ forget it เราก็ทำดีที่สุดที่เราทำได้ในวันนี้แล้วก็เราชอบสร้างผลงานมาในส่วนของแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าตรงนั้นมันจะอยู่ได้ไปส่วนหนึ่งจนกว่าแบบ electrical storm อะไรเข้ามาแล้วก็ data ทั้งหมดถูกลดไปนะหรือว่า asteroid hit ice age ก็เป็นเรื่องที่แบบเราทำได้แค่ในช่วงเวลานี้แล้วก็นอกจากว่าเราจะเริ่ม project สิ่ง data ออกไปในอวกาศนะ time capsule ไปแต่ว่าตรงนั้นถ้ามันถึงเวลานั้นเขาคงไม่สนมองว่าแต่ว่าอย่างที่บอกสำหรับคนที่อยู่รอบข้างๆเราก็ทำดีที่สุดที่เราจะช่วยในการ support หรือว่าช่วยคนอื่นมันอาจจะได้แบบ personal relationship มากกว่าฉะนั้นคนบางคนเขาได้จำเราแค่นั้นแหละ พี่จำแน่นอนแต่มันก็จำพี่แน่นอนทุกวันนี้ผมคิดเท่านี้เลย ใช่แค่นั้นแหละมันอาจจะเป็นแค่แบบสมมติว่าเราวันนั้นเราต้องไปแล้วนอนอยู่ในโรงอะคนที่เราจะนึกถึงว่าเขาจะนึกถึงเรายังไงอ่ะมันคือกลุ่มคนไม่ได้เยอะมาก ก็ดีอ่ะ ส่วนที่ว่าคนอื่นๆน่ะพี่คิดว่ามันเป็นความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวการได้พบปะกันแยกจากกันอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องคิดว่าต้องฝากอะไรให้โลกขนาดนั้นแต่ในมุมของการเสน่ห์ของการทำงานตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันคือการทำงานเอนเตอร์เทนอ่ะพอมันฝากไว้มันอยู่นะคนวนกลับมาดูอีกรอบก็ยังมีความสุขอยู่หรือเข้ามาฟังอีกรอบมันก็ยังฮีลความรู้สึกเขาอยู่พี่ว่านี้มันเลยมีเสน่ห์เห็นเหมือนเราเป็นนักแสดงเนี่ยใดๆก็ตามคนยังพูดถึงบทเวกัสอยู่เลยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปคนขึ้นเกรฟคนก็จะพูดถึงตลอดไปอะไรเงี้ยเหมือนว่าพี่รู้สึกมันก็เป็นเสน่ห์ของสิ่งที่เราทำว่าเราโชคดีที่ได้ทำงานเอนเตอร์เทนใช่เพราะมันรีเพลย์ได้แล้วมันมีมีเดียมที่มันจะอยู่ได้ในเมื่อเราไม่อยู่คนก็กลับมาดูได้กลับมาฟังได้ในมุมของอันเนี้ยถือว่าโชคดีแต่ว่าแบบว่า
คือโอเคในเรื่องของรายได้อ่ะการเป็นนักแสดงแล้วถ้ามีชื่อเสียงมันได้ง่ายกว่าหมายถึงในทั้งหมดของ organization นี้ entertainment เนี่ยนักแสดงมีโอกาสได้รายได้สูงสุด ใช่ ถูกป่ะเพราะงั้นมันแบบว่ายิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่ แต่ถ้ามีโอกาสได้เลือกมันก็อาจจะแบบที่บอกว่าถ้า ambition มันไม่ต้องไปร่ำรวยมากไม่ต้องไปยึดติดชื่อเสียงมากเหมือนเอาเป็นอย่างแค่เนี้ยเขาดูมีความสุขไหมล่ะเขาแฮปปี้สุดๆไปเลยอ่ะทั้งที่แบบวันนั้นเขาจะยึดติดไปก็ได้ตอนนั้นยุคนั้นนี่ดังแบบสุดๆขนาดนั้นก็ติดไปเรื่อยๆสิถูกป่ะ ใช่ แต่ว่าอย่างที่บอกทุกคนมีวันที่แบบ มันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นใช่ไหมว่าแบบอ่ะปีนี้เขาหายไปนั้นมีอาจจะอยากจะพักหรืออยากจะอะไรแล้วมาเห็นว่าแบบทุกวันพอเบรกไปก็มันก็จะมีผลกระทบจำได้ว่าจะมีช่วงนี้แบบ หลังจากที่เราทำงานพอลล่าเนี่ยแบบทุกที่หันไปจะเห็นพอลล่าเทเลอร์ตลอด จริง ใช่ไหม จริง แล้ววันหนึ่งก็พอลล่าแต่งงานหายไปเนี่ยก็พักหายไป ก็มีผมยาย่ามาแทนใช่ไหม ผมก็เชียร์เขาว่าแบบคืออยากให้เขามาเห็นอะไรอย่างเงี้ยอยากเขาเจอเขาชอบอะไร แต่ตอนนี้ดีเขาบอกว่าชอบการแสดงก็ดีใจดีใจ จริงๆบางทีเนี่ยมัน grass is greener ใช่ไหมเราก็แบบไปทดลองอย่างอื่นเพื่อที่รู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราทำตรงนี้มันดีเราก็ต้องไปทำงานออฟฟิศถึงจะรู้ว่าแบบโอเคเนี่ยเราไม่ได้ชอบใช่ไหม กลุ่มนี้ไม่ได้เลยนะ ออฟฟิศใช่ไหมไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเนี่ยปัญหาคือหลายๆคนในยุคนี้เริ่มไม่มีใครได้อะแล้วใครจะทำงานในออฟฟิศไหน ใช่ ทุกคนแบบ แต่สุดท้ายคำว่าไม่ได้ของผมเนี่ยกลายเป็นว่าทุกวันนี้ผมทำงานหนักกว่าทำออฟฟิศเลยแต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าคำว่าออฟฟิศเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณอยู่กับ ใครเจ้านายใครแล้วคุณอยู่กับบรรยากาศที่มันส่งเสริมให้คุณอยากจะเหนื่อยไหมคือผมกล้าบอกว่าพี่ฮาวเป็นหนึ่งในบริษัทที่เหนื่อยมาก ใช่ เนี่ยคอนแคสเนี่ยโอ้โหเกิดขึ้นมาไม่มีคอนเซปต์อะไรเลยอยากทำเฉยๆแต่ทุกคนก็เนี่ยมานั่งฟังมีความสุขมันจะถ้ามันทำให้ความเหนื่อยนี้มันสนุกอ่ะมันก็โอเคแต่ตอนนั้นนะทำอินพอร์ตที่ทำข้อสอบไม่ได้มันก็เครียดมาแล้วนะเครียดกันบ้าเลยอ่ะเหตุผลคือทำข้อสอบไม่ได้บอกเฮ้ยเบิ้ลมึงแยกก่อนช่วยเอาก่อนบทที่ มันมีหลายอย่างมากกว่านั้นอีกเราต้องแบกแล้วความกดดันจากบทที่ได้รับกับเวลาที่มันกดเพราะช่วงนั้นต้องถ่ายแบบในช่วงที่แบบโควิดกำลังปลดใหม่ๆเพราะฉะนั้นเราคิวโลเคชั่นทุกอย่างมีแบบว่าแบบล็อตแบ็คคอลแบ็คประมาณ10คิวถ้าเราโหลดคิวนี้ก็คือแบบมีฟอนจ็อบมา10คนเลยทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคือแบบต้องสอบให้ได้เราก็ต้องเล่นให้ได้เราก็ต้องแบบทำทุกอย่างภายในเวลาที่ชมดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะ pressure ด้วย ใช่แล้วแหละ pressure แล้วนอกจากอินเอา งบ เป็นเนี่ยคือหลังจากเราทำงานไปสักพักเนี่ยการจริงๆด้านโซลเลยมันคือการบริหารอย่างนี้แบบบางทีเราจะเลือกงานแล้วแบบว่า pressure เยอะมากเนี่ยมันคุ้มกับงานที่เราได้ทำหรือเปล่าใช่ไหมบางทีตอนแรกๆอ่ะในขั้นตอนแบบในยุคที่เราทำงานเพิ่งกลับมาเริ่มทำงานใหม่ๆเรา yes ตลอด you never know หนักแค่ไหนเอาเนะ all night ก็เอาทำหมดแต่พอทำไปสักพักเนี่ยเราเริ่มแบบไม่เป็นนะเราเริ่มแบบเรียกแม่แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วก็สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดนั่นไม่เหมาะกับเราแต่ตอนแรกๆเอาไว้ก่อน yes โชคดีที่เลือกได้นี่คือผมมาถามตลอดวันนี้ผมถามว่าปีหน้าอยากจะมีโชว์เดียวไหมไม่ผมไม่อยากมีผมว่าออฟฟิศคือมันโชคดีมากที่มันอยู่ที่มันเลือกได้ในชาติมาผมรู้สึกว่าแบบในฐานะที่จะแต่วงการมาบ้างในฐานะที่อยู่ในวงการมาเนี่ยสมัยก่อนยิ่งไม่มีโอกาสก็เลือกได้มันต้องทำตามอย่างเดียว ใช่ แล้วมันไม่มีคนมาตั้งใจทำอะไรขนาดนั้นเขาต้องการดังฮุกมาเอาเงินมาใช่ขายได้แล้วพอขายไม่ได้ก็ next ไปแล้วเราจะเห็นแบบค่ายใหญ่ๆศิลปินที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆถูกปั้นขึ้นมาแล้วแบบพอดังแล้วแบบโอเคเริ่มชอบดนตรีชอบอยากจะหัดเล่นส่งค่ายบอกว่าอายุมากก็แล้วnext มันก็แล้วแต่พิธีด้วยบางคนอาจจะรู้สึกว่าดังแล้วฉันต้องรีบรวยรับงานนี้เยอะ นี่เขาเรียกอะไรน้ำขึ้นต้องรีบกว่าน้ำขึ้นต้องรีบตัดคำนี้แต่ที่เนี้ยไม่มีตัวนะวันนี้ไม่มีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าก็ตัดยิ่งเร็วมันก็แห้งไปหมดเลยจะได้อยู่ใช้หรือเปล่าใช่บางคนหูทำงานเก็บเป็นโถแล้วแบบมันก็ระเหยออกไปหมดรู้สึกพี่ฟูดเห็นภาพไปรู้สึกว่าแล้วแต่มุมมองหนึ่งก็เลยที่บอกว่าแบบณวันนี้มีโอกาสแล้วอะได้ฟังอะไรเงี้ยมีความสุขซะ
มีความสุขขึ้นแล้วใช่ไหม ก็อีกอย่างนึงเราคิดว่ามีความสุขเนี่ยเราต้องแบบเหมือนมันมี risk ตลอดนะกับการมีความสุขเหมือนแค่แบบดูพามีน rush ของเราใช่ไหมเราต้องพยายามเหมือนกับเรารู้ว่าถ้าเรา high มากๆด้วยมีความสุขบางทีมันต้องกลับมา baseline เพื่อที่กลับมา baseline มันต้องกลับมาลบเพื่อให้มันจุดจานจะมีคนที่แบบแบบบางทีสนุกมากแล้วบางทีก็แบบเศร้ามากแล้วก็แบบที่มา bipolar มากเลยเราก็พยายามที่จะแบบ control เลี้ยงมันไว้ให้มัน consistent ไว้เพื่อที่จะให้แบบ baseline เนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกยกขึ้นไปเพื่ออยู่แค่เนี่ยกลางๆไว้ตลอดแต่ว่ากลางเนี่ยมันจะถึงจุดนึงที่แบบมันสูงกว่าคนอื่นไปเยอะเลยแล้วคนจะไม่รู้สึกว่าแบบคนนี้มันมีความสุขตลอดเลยแต่จริงๆเราอยู่ baseline ตลอดเลี้ยงเอาไว้ไม่งั้นเราเคยเห็นว่าแบบบางคน expectation เราสูงใช่ไหม expectation แบบแล้วก็พอไม่ได้พวกขอดาวน์มากเลยแล้วก็แบบเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ลงเพราะชีวิตมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราแค่ต้องหาวิธีที่แบบ control แล้วค่อยๆ raise baseline ไว้ ให้ซื้อของเก็บอันนี้ ใช่ก็เราเอา long term ไว้ก่อนเราเอาแบบ long term satisfaction ไว้ก่อนมันไม่ได้แบบ amazing แบบถึงจุดนั้นแต่ว่าเพราะเราไม่ต้องการที่จะแบบ oh my god this sucks มันคือต้องหาจุดนั้น เพราะเราไม่ว่าจะแบบสุขหรือทุกข์มัน this too short มันมีตลอดมันจะมีตลอดมันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นที่แบบโอ้มันเจ๋งมากแล้วแบบบางทีกำลังขึ้นอยู่ไม่เอา cancel มันอยู่ตรงนี้ละทำไมว่าเราไปคาดหวังกับมันเยอะเกินไปทำงานรู้ยากไหม ยากไหม ไม่ยาก ไม่ยากเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าทำงานกับปอนง่ายกว่าที่อื่นเพราะว่าแบบเรามีอะไรก็บอกเขาได้ไม่โอเคอะไรหรือว่าแบบแบ่งปันความคิดเห็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอเขาตั้งแต่วันแรกแล้วแบบเราไม่ได้มี expectation ว่าเขาจะเป็นใครยังไงคือแบบว่าเรากล้าที่จะพูดกับเขาตั้งแต่วันแรกแล้วเพราะตอนนั้นโปรเจกต์เราตัดใจแล้ว เขาล้มไปก่อนบริษัทเก่าเขาล้มไปก่อน เพราะฉะนั้นผมคุยกับเขาในอารมณ์แบบว่าแบบจะให้ออกเล่นก็ได้จะให้ผมเล่นก็ได้ ก็ได้ สดแบบคือแบบมาใน attitude ใช่ แล้วก็เขาก็รับฟังในคอนเสิร์ตในทุกอย่างเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเขาเป็นคนที่ฟังopinion ของเราเพราะฉะนั้นเรามีอะไรเราพูดเขาได้เราไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ย คันเล็กมากประมาณคนเล็กจนงงว่าผมขับไปส่งมันที่ตอนนี้ยังไม่มีคนขับรถขับไปส่งที่หอพักนักศึกษาเขาซื้อคอนโดของเขาไว้เราก็แบบจะผ่อนยังไงวะแบบเครียดแทนไปหมดเลย ตอนนั้นผมเทคความรับผิดชอบของทุกคนอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราเกือบว่วงไปงั้นเพราะตอนนั้น16 คนเลยที่ไปเวิร์ทัวร์อย่างเงี้ยเอาไป16 คนเขาอยากได้4 คนเองเอาไป16 คนทีมงานอีก40 คนนะพี่แต่ทุกวันนี้นึกย้อนกลับไปนี่ยังเป็นหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตที่ดีที่สุดในชีวิตนี่ไงของกับทุกคนเลยแล้วเราก็ทำแบบนั้นไม่ได้อีกแล้วแต่ก่อนอ่ะอยากทำให้มันได้อะอยากให้มันเกิดขึ้นอีกแต่พอคิดว่าอยากให้เกิดขึ้นอีกผมรู้สึกว่าผมผิดทางเห็นบางครั้งแฟนคลับเนี่ยเขาจะพูดว่าทำไมทำงานแค่นี้ทำไมนักแสดงไม่มาดันนู่นนั่นผมอยากให้ทุกคนมีชีวิตด้วยคือถ้าเขาอยากมีชีวิตเราต้องให้เขามีชีวิตเช่นวันนี้เขาจะไปเดินเที่ยววันนี้เขาจะไปกินข้าวครอบครัววันนี้เขาอยากบ้านเฉยออกกำลังกายเล่นกับหมาแมวเลี้ยงเป็นสวนสัตว์เลยเราต้องให้เขาลองแหละแล้วเขาจะรู้จุดพอดีแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำงานนะคุณต้องมาโปรโมทอันนี้ตลอดเวลานะไม่ได้อย่างที่ผมโบถามแค่เล่าบอกว่าอยากให้เจอพี่สั้นๆกับพี่เป็นใครทำไมเขาก็มาเองเขาก็จัดการตารางเขาเองซึ่งมันไม่ได้อยู่ในจ็อบเนี่ยอันนี้มันน่าสนุกกว่าในการคือผมว่ามันต้องมีค่ายแบบนี้บ้างวะที่มันแบบแปลกๆหน่อยอ่ะเล่นหน่อยเรื่องสมัยนี้ต้องอย่างนี้แหละ ไม่งั้นโหอยากจะผลิตเหมือนกันที่ซีรีส์ปีนึงหลายๆเรื่องอ่ะแต่พี่ดูดิอย่างชายเงี้ยจะเอายังไงมาเร็วได้ใช่ไหมอยากให้คนรู้สึกว่าแบบเป็นซีรีส์เกย์ที่มันต้องมีซีรีส์เกย์สัญชาติไทยหน่อยโดยที่แบบในยุคนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าไม่ต้องยุคละอายุเรานะผู้ชายไงต้องมีแฟนเป็นผู้หญิงคุณต้องมีไม่รู้จะถูกตั้งคำถามแน่นอนว่าเป็นไรเปล่าเป็นตุ๊ดเปล่าถ้าใช้คำนี้นะตอนนั้นเกย์ไม่มีอะถ้าคุณไม่เตะบอลกินแล้วมันแบบชอบเต้นแรงเต้นกายิมนาสติกไม่ให้ละไม่แมกโยคะนี่โดนแน่นอนไม่มีใครคิดว่าจะเป็นดาจิมแน่นอนทุกคนคิดว่าเขาเป็นไรคือเข้าใจใช่ป่ะมันอยู่ในจุดที่ทุกวันนี้มันง่ายขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะในไทยทั้งโลกอะไรเงี้ยมันง่ายขึ้นเยอะมากผมไป Stonewall ที่อเมริกามาเพราะว่าในเรื่องนี้มันเป็นยุคที่ Stonewall มันคือบาร์เกย์รุ่นแรกๆของอเมริกาซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเป็นกลุ่มเกย์ที่เขาไปปาร์ตี้กันที่นี่แต่ว่าถูกแกล้งทุกวันทั้งมาเฟีย
อยู่นิวยอร์กทั้งมาเฟียทั้งตำรวจแกล้งทุกวันเลยจนมันเขาแบบไม่อยากจะจ่ายมาเฟียแล้วว่ะแล้วก็ไม่อยากจ่ายตำรวจแล้วว่ะอะไรเงี้ยเขาก็ลุกขึ้นมาสู้โดนตำรวจแกล้งแล้วก็เป็นโปรเทสเลยก็เลยออกกันเป็นพรายครั้งแรกพรายมันเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ย โอ้ ที่ผ่านมาเนี่ย อ่าฮะ เพราะว่าเขาลุกขึ้นมาสู้ครั้งแรกเขาบอกไม่กูไม่ยอมแล้วมึงจะมาแกล้งกูพวกกูไม่ได้ผิดผมไปในนั้นน่ะไปแล้วแบบคือความรู้สึกคือผมได้กลิ่นของบาร์เก่าๆที่เรารู้เลยว่าโอ้โหฉันมันต้องอยู่ในที่ตรงนี้ แล้วเขายังอยู่ไม่ได้อีกแล้วอะทั้งที่มันก็ไม่ได้ open to public อะไรเลย ใช่แล้วเนี่ยแอมแล้วนะยังไม่อยู่เขา ใช่แล้วมันยากแล้ววันก็ออกไปต่อสู้อย่างเงี้ยออกไปเดินกระบวนงั้นก็โดนตีโดนอะไรแต่สุดท้ายนะวันเนี้ยมันแข็งแรงขึ้นเยอะแล้วกลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ย ที่เรามองว่าเฮ้ยวัฒนธรรมเรามันอาจจะรับได้หรือเปล่า แข็งแรงกว่าที่อื่นอีก แล้ววันนี้คือเราแข็งแรงกว่าที่ไหน ใช่ ประมาณหนึ่งเลยละกันที่รู้สึกว่าเราสามารถพูดกับซีรีส์เกย์ได้ ใช่ คิดว่าโฟมมิดเป็นซีรีส์เกย์ไหม ยังไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่มี element ของ LGBTQ มากกว่าใช่มากกว่า Y เพราะว่า Y มันเป็นคอนเซปต์ของอ่ามันเป็นแคตตากรีของการ์ตูนที่เขาวาดขึ้นมาที่มาจากของญี่ปุ่นใช่เพราะฉะนั้นมันจะมีแบบว่า element ของการที่ไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นั่นจะเป็นเหมือนแบบว่า แฟนตาซีนี่อยู่ กึ่งแฟนตาซีนิดนึงครับผมแต่ว่าถ้ามองง่ายๆก็คือว่าซีรีส์เกย์หรือว่าซีรีส์แบบ LGBTQ เนี่ยมันจะมีความเหมือนจริงความมากกว่าความฮิวแมนมาก ขอบคุณป้าที่อธิบาย ซึ่งอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่ามันยังมีมิกซ์ของการแฟนตาซีเป็นการ์ตูนนิดๆแต่จะเรียกการ์ตูนก็ของเราอาจจะไม่ใช่การ์ตูนตั้งแต่กินพอแล้วแหละมันจะมีความกินพอจะอาจจะแบบมีความแฟนตาซีการ์ตูนเยอะสุดเพราะมาจากนิยาย แล้วก็เราก็เอามาปรับให้มันดึงมาทางเป็นซีรีส์ที่เรียลลิสติกมากขึ้นพอโฟมลิปแบบก็เขาเรียกว่ามากขึ้นไปอีก โอเค แต่พอชายเนี่ยอันนี้ผมว่าคือเกย์สุด เกย์เลย เกย์สุดเลยคือเล่าเรื่องของอินเนอร์ของตัวละครที่มันรู้สึกว่าถ้าเป็นทุกนางความรู้สึกแบบนั้นกูจะรับมือแล้วพอมันมาด้วยเพลงอะไรมันก็แบบทั้งเพลงแล้วก็มีผู้หญิงมาร้องบ้างหรือแบบหลากหลายความรู้สึกตัวแทนของความรู้สึกผู้ชายอ่ะมันเลยชื่อว่าชายตอนแรกผมคิดชื่อรายการวันนี้ออกเมื่อคืนโคตรดีเลยตอนนอนที่ ส่วนแรกเหมาะสำหรับไอเดียจริงๆใช่ไหม ตอนแรกคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จำได้นอนต่อไปแล้วกันตื่นมาดูเลย ต้องอ่านแล้วต้องเขียน เราอยากพยายามนอนไงช่วงนี้พยายามนอนให้ได้รู้สึกว่ามันสำคัญกับสุขภาพเราแล้วพูดเรื่องสุขภาพคือผมจำได้ที่จะตื่นมาทำอะไรไอซ์บาร์ ใช่ ทุกวันที่อาบน้ำเย็นทุกเช้าเนี่ย ช่วงนี้ไม่ได้ทุกเช้า น่าจะอาทิตย์ละทุก2 วันทุก2-3 วัน แล้วเราตอนหลังเนี่ยเราไม่ได้ไอซ์แบสละเราแค่ไอซ์ชาวเวอร์แค่ไอซ์ชาวเวอร์ ก็หนาวเหมือนกันนะ ถ้าเหมือนกันเรารู้สึกว่าแบบadrenaline response หรือว่าการแบบฮอร์โมนของเราอ่ะจะปรับคล้ายๆกับไอซ์แบสจริงๆอ่ะสิ่งที่สำคัญสุดสำหรับเราอ่ะคือความยากของการที่เข้าไปยืนอยู่ใต้น้ำที่เย็นนั่นคือสิ่งที่ยากสุดคือใจอ่ะเรายังไงทุกวันเรารู้เลยว่าวันนี้มันไม่ง่ายขึ้นกว่าเมื่อวานเลยยังไงวันนี้เข้าไปก็จะเจ็บแล้วก็เย็นแล้วก็ทรมานเหมือนกับเมื่อวานแต่ว่าพอตรงนั้นเสร็จปุ๊บทั้งวันอ่ะที่อยากง่ายอยู่ไม่มีอะไรที่ยากกว่านั้น มันเป็นจิตวิทยาเปล่าว่าพี่เริ่มทำสิ่งที่ยาก ยากที่สุดแล้วเริ่มเป็นสิ่งที่ยากที่สุดก่อน ๆแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันบอกว่าเอฟเฟกต์ที่เขาเล่ากันมันมีจริงป่ะ มีเพราะมันเป็น physical reaction ด้วยว่าแบบ endorphin ออกเหมือนแบบ หลักแบบหลักคอร์ติซอลนะครับ ใช่ตอนนั้น cortisol ทุกอย่างที่แบบรู้สึกดีเลยผมเลย มันสร้าง fight or flight response ให้กับร่างกายตัวเองแบบ artificial อะเพราะแบบเราจะ เราจะต้องซบอยู่มัน รู้ว่าเราจะต้องหนี รู้โดนลุมด้วยลักษณะการใกล้เคียงแบบนี่คือต้องอดทนไปแข่งแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่มันแค่เป็นมัน benefit ของจริงๆอะถ้านับเป็น benefit ของแบบว่า physical มันน้อยมาก ใช่ ใน mental มันคือ benefit ของ mental mental มากกว่าก็ตื่นมาทำอะไรที่ยากที่สุดง่ายสุดคล้ายๆกับใช่ดีกว่ากาแฟแต่ว่าดีกว่าโคเคนเนี่ยเขาบอกต้องเปรียบเทียบกับโคเคนนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเป็น10 เท่าเป็น10 เท่าแล้วก็ยาวกว่า ในเรื่องของความรู้สึก ใช่ endorphin ออกมาเนี่ยอยู่ได้ถึง5 ชั่วโมง5-6 ชั่วโมงมีกว่า พี่ทำอะไรอีกนะ มีแบบ หลายอย่าง พี่กิน vegetarian ครับด้วย
เรากินเราช่วงนี้เราไม่ได้กิน vegetarian เรากิน vegetarian ไปเกือบ26 ปี กินเวจิเทเรียน26 ปี yeah แล้วไม่23 ปีโทษที23 ปี โหยาวนานมากเลย นานมากแล้วก็ตอนปี2020เราหันมากลับไปอีกฝั่งหนึ่งเรากลับมากินเหมือนก็คือคาร์นิวอร์ คือแบบ คือกินแต่เนื้อเขาเรียกว่ารูมันมีเนื้อวัวเนื้อแพะเนื้อกวางแดงเนื้อแดงสัตว์ที่กินยาก ก็ไม่หมู หมูไม่กิน แล้วมันรู้สึกยังไงมันได้อะไร มันได้สารที่เรารู้สึกว่าเราขาดไปไมโครนูทรีนต่างๆที่เมื่อก่อนอยู่ในเขาเรียกว่าในอยู่ในผักจริงๆอ่ะมันควรจะอยู่ในโซลของเราในเขาเรียกว่าอะไรในดินปุ๋ยในปุ๋ยอ่ะด้วยวิธีการปลูกผักในยุคนี้สิ่งพวกนี้มันค่อนข้างน้อยหรือมันหายไป คือเราไม่ได้ปล่อยให้หรือว่าปุ๋ยหรือเทรนดินมาหนอได้สารกลับขึ้นมา คือเราปลูกแล้วก็เก็บแล้วก็ปลูก ปลูกไปเลย มันจะดึงความนิวทรีนจาก ไม่ใช่ดึงอาหารจาก สารอาหาร ใช่ พวกมีแล้วอ่ะโอเคแต่ มันก็เลยน้อย แต่ว่าบางทีการที่เราได้ไปกินจากเนื้อแดงที่เหมือนเป็นเขาเรียกว่า grass fed meat ใช่ไหมเราจะได้รับสารตรงนี้กลับมา โอเค ซึ่งพอเราพิมพ์มังสวิรัติเป็นนานๆเนี่ยร่างกายเราเริ่มขาดพวกนี้เพราะการที่เราจะแบบไปหาทุกอย่างค่อนข้างยากจะไม่เป็นผักที่เป็นออร์แกนิกด้วยแล้วก็แบบไม่ได้เป็นโมโนครอปใช่ไหมอย่างที่บอกเขาปลูกผักชนิดเดียวแล้วก็ทุกปีก็ชนิดเดิมสารบางอย่างที่อยู่ในดินก็ถูกเรียกว่าอะไร ดูดหายไป จะหมดไป เราก็เลยเลือกกลับมาลองกินแบบนี้ดูซึ่งรู้สึกดีขึ้น แล้วตอนนี้พี่กินแบบนี้อยู่ ตอนนี้ก็ ปกติ ตอนนี้เริ่มผสมผสานแล้วแต่ว่าหลักๆจะกินเป็นเนื้อธรรมดาอาหารเช้าอาจจะมุมได้บายสเต็ก พี่พายสเต็กเป็นอาหารเช้าเลย แล้วก็ธรรมดาอาหารเย็นก็ได้บายสเต็กแล้วบางทีก็จะมีอะไรอย่างวันนี้กินPeruvian chicken ก็มีไก่ละวันนี้ก็จะมีเนื้อแต่ว่าตอนนี้เหมือนหลากหลายแล้วแต่ว่าทำเองทุกเช้าจะทำทุกเช้าทำสเต็กเอง จะใช้กับวันแอปไฟหรือว่าแพนซี ธรรมดาเราจะใช้เหมือนเป็น beef tallow pancit ความสามารถพี่เยอะดีนะ ก็ทำ เคยมาทานด้วยหรอ ก็มาหารด้วยแต่ว่าเพิ่งมาเริ่มทำเพิ่งได้5 ปีเองถ้าพูดถึง 5 ปีเยอะมากพี่ เราเป็นเนี่ยเราให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราปี2022เราได้ประสบการณ์ใหม่เราได้ไปกินทอมฮอคในครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าก่อนที่เราหันมาทานอาหารมังสวิรัติเนี่ยไม่เคยมีคนกินทอมฮอคในฟอร์มที่แบบจะมาเป็นริบายที่ยังออนเบอร์ใช่ก็เนี่ยปี2022ได้มากินแล้วแบบโอ้ชอบมากแต่ว่าในการที่ทำสเต็กอยู่ตลอดเราจะมีเพื่อนที่เป็นแบบนักกินเนื้อเขาจะไปกินสเต็กของเราเขาจะแบบเฮ้ยทำยังไงเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าถือว่าเราภายในช่วงเวลาเล็กๆเราหาประสบการณ์แบบสูงมากเพราะเราทำสเต็กทุกวันละ2 ครั้งมาแบบ3-4 ปีมันก็จะมีการ fine tune ว่าเราชอบสเต็กแบบไหนก็ด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็ใช้น้ำมันแบบไหนแล้วก็คัดหนาแค่ไหนแล้วก็พาร์ทไหนของเนื้อแล้วแบบซีซันนิ่งก่อนหรือหลังหรือว่าเสีย แต่ว่าอันนี้ไม่บอกว่าไม่ว่าเอกแม่นอะไร ไม่ดรายส่วนมากไม่เบรก ที่เอาเนื้อจาก โฟกัสมันจะมี2-3 เจ้าตอนนี้มันจะมีสิ่งที่เราทานบ่อยที่สุดคือArgentine grass fed ribeye เราซื้อมาแบบเป็นก้อนใหญ่ๆเป็นแบบ4-6 กิโล คือต้องบูช่วยเองนะ บางทีเราสั่งให้เขาตัดมา 2.5 เซน นี่ของประเทศอะไร ของอาร์เจนตินาแต่นิวซีแลนด์ก็มันจะมีฟาร์มที่ชื่อว่าSilver Fern Farm จากนิวซีแลนด์ มีคนเลี้ยงดี ใช่ ดีปอนไก่ใส่ซับ โอเคใช่แล้วก็มาจากที่ออสเตรเลียก็มี ต้องไม่ขนาดใช่แฮกใช่ไหมครับ ใช่นะ นี่น่ากินอยู่ แมคโคร แมคโครนั่นเหรอ ไมโครจะมีเดี๋ยวหรอที่แมคโครได้แต่ว่าแล้วแต่ช่วงเวลานะบางทีเขาก็จะมีบางทีร้านอาหารซื้อไม่หมดเราก็ต้องเพิ่งไปดูว่าแบบถ้ารู้จักเขาจะเพิ่งเข้ามา แล้วพ่อเหมือนแบบโอเคพอเรากินแบบมันก็รู้สึกดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น
พี่ตรวจไหมพี่ตรวจแบบ ใช่เราตรวจทุกเดือน2ของทุกปีธรรมดาแล้วเนี่ยมกราจะเป็น World Carnival month เดือนนั้นน่ะส่วนมากเราจะแบบลุยแค่ไม่กินอย่างอื่นเราจะกินแค่สเต็กหรือเนื้อบดสองอย่าง เพราะอะไรอะครับ เหมือนเป็นดีท็อกซ์สำหรับเรารู้สึกว่าเป็นดีท็อกซ์ ก็คือแบบว่าจะแค่เนื้อเลยไม่มีครับมัน เพื่อดักคาร์บอกให้หมดใช่ แล้วทุกวันนี้พี่กินคาร์บไป ทุกวันนี้กินทุกวันนี้กิน แล้วก็ออกกำลังกายไหม ชอบกาย yes ทำโยคะเดิม มีโยคะบ้างแล้วก็มีแบบเราจะเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาน้ำส่วนตรงนั้นน่ะเป็นส่วนเนี่ยแต่ว่าที่เหลือนะก็จะเป็น kettlebell training kettlebell training มันทำยังไงที่อย่างเงี้ยหรอ เฮโรเบโรมันจะเป็นน้ำหนักที่ แล้วคนหนักปีแรกของรัสเซียเนี่ย แล้วมันก็จะแบบออกกำลังกายแบบฟูลบอดี้ full body อันนี้ก็มีอันในห้องนอนเหมือนกัน ยังไม่มีอยู่ไม่ยาก แต่ว่าเราแค่ต้องทำการยกน้ำหนักมันแบบยกไปยกมาแค่เนี้ยเพื่อให้มันมี มัสโซ เพื่อให้มันเพื่อให้joint ต่างๆ มันมีการต่อต้านนิดนึงใช่ให้มันมี resistance ในแต่ละพาร์ทของร่างกายเพราะว่าพอเราเริ่มอายุมากแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของเรามันจะค่อยๆแบบหด แต่ว่าการที่เราใช้มันแบบว่าไม่ต้องแบบว่าฟิตเนสก็ได้ แต่ว่าการที่เราใช้มันจะส่งสัญญาณให้กับสมองว่าเอ้ยการใช้กล้ามเนื้ออยู่นะก็พยายามเอาไปใช้เป็นพลังงาน มันจะช่วยบอกว่า maintain muscle mass ของเรา โดนลุงอีกแล้ว ใช่หยิบขึ้นมาแล้วเดินไปเดินมาก็ได้ในห้อง ได้ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำ ลองไปหาดู แต่ว่าถ้าการด้วยแบบว่ากินเนื้อแล้วทำที่ผมว่าผมทำได้ ล่าสุดผมตากล้องที่มาถ่ายเรื่องภูผาตอนนี้กำกับภูผาอยู่เขาอายุจะ70แล้วแข็งแรงมาก แล้วอดนอนเก่งมาก สดชื่นโพซิทีฟสุด ไอ้เนี่ยยากไอ้นี่มันไอ้การอดนอนเนี่ยมันต้องมีอะไรที่อยู่ใน genetics ของเราที่จะทำได้แต่ว่าคน ๆเก่งมากอะแต่คือเขาดูไม่เมื่อยอะผมไปถามว่าทำอะไรเขาตื่นมาก็มีเครื่องเดินเนี่ยทุกเช้า1 ชั่วโมงอะไรเครื่องเดินอย่างเงี้ยแต่เขาทำมาก็ต้องได้อายุแบบ20 กว่าอะไร โอเค รู้สึกว่าว่าเราคงต้องทำนะว่าถ้าทำยังอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ ใช่เพื่อไปอยู่แบบ70-80นี่โดยที่แบบยังแข็งแรงอยู่นะต้องมี พี่คิดว่าพี่จะอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ นี่เรามีตอนแรกนึกว่าป่านี้ไปแล้วอ่ะ จริงมั้ง 42ไปแล้วอะ พี่คิดอย่างนั้นเนาะตอนนั้น ไม่รู้เหมือนเคยฝันมาเลยแบบว่าแบบวันหนึงหลับไปเลยอย่างเงี้ยหรอ นั่นแหละแค่รู้สึกว่าแบบเลขเนี่ยประมาณเนี่ย40ต้นๆเนี่ย อ๋อเหรอ แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วพยายามมันจะอยู่ให้นานที่สุดไม่ใช่แค่อยู่ให้นานที่สุดแต่ว่าอยู่ด้วยการที่แบบมีชีวิตที่มันสนุกอะใช่ไหมมันมี life span แล้วมันมี health span ใช่ไหมแต่ว่ายิ่งช่วงเวลาเนี่ยเราคิดว่าเทคโนโลยีมันจะเริ่มแบบ อ๋อมันเริ่ม มันจะเริ่มบ้านิดหนึ่งละคนจะเริ่มมีอายุที่ยาวขึ้นเรื่อยๆ150หน้าก็จะเด้งขึ้นเรื่อย ไอ้นี่เราไม่รู้ไอ้เด็กพวกหน้าเด้งเนี่ย ๆหน้าจะเด้งขึ้นเรื่อยๆเพราะเทคโนโลยีมันล้ำเหลือเกินอันนี้แบบว่าโอเคในวัยตอนนี้พี่เท่าไหร่ครับ ปีนี้47ปีนี้47ปีนี้ตอนนี้46โอเค ความรักเป็นไงดี ดีครับ ดีเลย แล้วมันดีต่างจากที่ผ่านมายังไง สำหรับเราอ่ะพออายุเท่านี้แล้วเราเหมือนเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรชีวิตของเรามันแบบฟอร์แมตของมันมันค่อนข้างแบบละเอียดละเรารู้ว่าตรงนี้มันเราไม่ค่อยอยากจะคอมเพลมไพร์ตรงนี้เราคอมเพลมไพร์ได้ตรงนี้เราตั้งแบบ habit ของเรารูทีนของเราเป็นแบบนี้ มีคนเข้ามาถ้าเขาแบบสล็อตเข้ามาแล้วมันมีความอยู่ในระบบของเราได้เนี่ยตรงนี้คือสเต็ปแรกเลยที่เรารู้สึกว่าโอเคดี ซึ่งพอเขาเข้ามาอยู่ในระบบของเราแปลว่าเขาปรับอย่างเดียววะแล้วเรา มันก็นี่ไงถ้าสมมติคนเข้ามาเราต้องปรับเยอะเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะรอดแป๊บเดียว แล้วพี่แยกได้ไงว่าเขาในช่วงที่เขาอยู่กับพี่เขาปรับเต็มที่เลยหรือ เพราะว่า นิดเดียว เพราะก่อนที่มันจะมาถึงจุดที่เขาเข้าใจว่าเราเป็นแบบนี้เพราะทุกคนจะเข้ามาคิดว่าเราอาจจะปรับเขาอาจจะปรับทุกคนก็เหมือนกับปรับกันอยู่ แต่เราก็จะแบบปรับนิดนึงแล้วก็สิ่งที่เราปรับได้เราก็ปรับสิ่งที่เราปรับไม่ได้เราก็ไม่ปรับใช่ไหมเขาก็เหมือนกันสิ่งที่เขาปรับได้เขาก็ปรับสิ่งที่เขาปรับไม่ได้เขาก็ไม่ปรับหรือว่าเขาอาจจะปรับในสิ่งที่เขาไม่อยากด้วยแต่ว่าโดยรวมแล้วเขาก็คงจะกลับไปทำไมเราจะเห็นว่าแบบพอมันเริ่มมีปัญหาการเดินทางด้วยกันเป็นสิ่งที่ง่ายเลยว่าแบบมันมีอะไรที่มันเครียดเนี่ย ก็จะเห็น character จริงก็จะเริ่มโผล่ออกมา
เราก็จะรู้ว่าโอเคนี่คือตัวจริงของเขาแล้วเราก็เหมือนกับ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมากนะเขาบอกว่าคือเวลาคนคบกันมาครับถ้ามันอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสุขความสนุกอย่างเดียวอ่ะมันไม่เห็นโลกแห่งความเป็นจริงมันคือการมัวเมาอย่างหนึ่ง ใช่ แต่ถ้าไปเจอปอนมาป่าด้วยกันหรือผ่านอะไรมาด้วยกันที่มันแบบ จะเริ่มรู้แล้วว่า จะเห็นละ ใช่ ว่าคุณโอเคคุณรักตัวเองขนาดไหนถ้าคุณรักตัวเองเลยเราไม่โอเค แต่คุณรักตัวเองมากไปเราก็ไม่ไหว ใช่เราก็จะหาจุดตรงเนี้ยแล้วก็พอมันด้วยเวลาพอเราผ่านตรงนี้ไปอะแต่ละคนหรือว่าแต่ละการความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะเริ่มมองเห็นชัดขึ้น ว่าเขาพร้อมไหมเราพร้อมไหมเรายอมที่จะไปถึงไหน ใช่ไหมแล้วก็ ความแตกต่างของการยอมรับของเขาแหละเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ความยอมรับของเราด้วย แต่ว่าคือในวัยนี้พี่ก็ไม่อยากมีลูกแล้ว ไม่อยากอยู่ครับ ไม่อยากมานานแล้ว ไม่อยากจะทำแล้ว เพราะอะไร เพราะว่า มันเป็นการตัดสินใจไลฟ์สไตล์ change ตั้งแต่เราตัดสินใจว่าเราอยากทำงานทางด้านนี้ว่าตรงนั้นน่ะมันน่าจะเป็นอะไรที่ยากแล้วก็มันจะดึงจากงานของเรา อืมเขาไม่รับผิดชอบ ใช่ไม่เป็นแล้วก็ เพราะไม่เห็นก็จะดูแลได้ไม่ดีอ่ะ ใช่ถูกต้องมันต้องเลือกอ่ะถ้าอยากจะดูแลให้เขาดีเนี่ยเราก็ต้องเสียสละงานบางอย่างเราเลือกที่จะทำอะไรแปลกๆฝั่งทางด้านที่มันฉีกออกไปไม่ได้ละเราก็ต้องมาดูว่าลูกค้าต้องการอะไรก็จะเป็นที่จะต้องซื้อแบบแอมเปอร์ให้ลูกมันเมื่อต้องมีลิตรยาที่ต้องมีอะไรมาเลี้ยงเขาซึ่งเรายังไม่พร้อมแต่ว่า46ไม่พร้อมเนี่ยก็คือไม่น่าจะพร้อมอ่ะใช่ไหมมันไม่พร้อมแล้วอ่ะคือเราเลือกตรงนี้กันนะเราไปทางนี้ดีกว่า แฟนพี่อายู่เท่าไหร่ 16 ปี 16 ครับหมายถึงว่าระยะห่างกัน16 ปีมีปัญหาไหม ไม่มี เราเริ่มคบตอนไหนครับเริ่มคบเขาก็ เริ่มคบเขา27ตัวถึง28 อ๋อ28 หมายถึงเขา28เขา28แล้วรู้สึกว่าแบบ28จนถึง30เนี่ยเขาเปลี่ยนไปเยอะมากกับว่าผู้ที่ภาวะการคิดหรือว่ากับว่า เยอะเหมือนกันนะด้วยแบบ แต่สำหรับเขาอ่ะเขาคิดว่า30นี้คือแบบเขา30แล้วอ่ะเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเขาต้องเปลี่ยนบางอย่างนะ20s หมดละเขาต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็แบบเริ่มคิดมากแล้วแบบอนาคตจะเป็นยังไงแล้วก็ เขาอยู่กับพี่เปล่าไง ใช่ไงด้วยเราคิดว่า2 อย่างเขาก็อยู่เราก็แบบเขาก็ได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตของเราแล้วก็เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันนิดนึงว่าแบบ balance ดีหน่อยอย่าแบบซ่าเกินไป ก็เป็นถักชาติ เขาเป็นต่างชาติคนรัสเซียเป็นนางแบบมาตั้งแต่แบบอายุ13ทำงานมาเดินทางมาเยอะแล้วแบบทำงานมาฝั่งนี้ตลอดเขาก็เลยแบบแล้วก็แบบ longevity ของนางแบบมันก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้น30ก็คือแบบแก่แล้วใช่เขาก็เลยกำลังค้นหาตัวที่ พี่ไปจีบเขาก่อนไหม เราได้เจอกันมาจริงๆเราได้เจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อน่าจะปี2020แต่ตอนมาเนี่ยรู้สึกอะไรหรอ ตอนนั้นก็ได้คุยกันแต่เรามีแฟน อ๋อแต่ตอนนั้นคือรู้สึก ก็รู้สึกนิดนึงนะ แต่ว่ามีความรับผิดชอบมันแบบ ใช่แล้วก็มาเจอกันอีกทีนึงที่ Wonderfruit แล้วเขารู้สึกกับพี่ไหมก่อน เขา ก่อนหน้านู้น เขาบอกเขารู้สึก แปลว่าจริงมันก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ย ใช่ แค่คุยกันแป๊บเดียวก็แบบเราก็ไม่ได้ถือว่าแบบ เราแค่แบบเห็นว่าเขาลุกเขาน่าสนใจเราก็เลยแค่แบบคุยกับเขาอะแต่ไม่ได้พยายามที่จะให้เขาเรียกอะไรวอง impression หรืออะไรก็ตามเพราะเรารู้อยู่แล้วเรามีแฟนอยู่แล้วแต่พอมาเจอกันอีกทีนึงเนี่ยก็เหมือนกันก็แบบทักกันแล้วก็แต่ว่าพอแบบเทศกาลพอเริ่มดึกปุ๊บก็มาเจอกันอีกที่หนึ่งก็เป็นมาเจออีกที่หนึ่งชนกันเจอกันอยู่เรื่อยๆซึ่งบางทีมันไม่เกิดขึ้นใน Wonderfruit ก็เลยมองว่ามันเป็นแบบว่า destiny ประมาณนึงแบบไป ใช่คิดชอบหรือว่าใครเขาตามเราหรือเปล่าเราก็ตามเขาก็แบบเขาหันมาแล้วก็แบบ ซึ่งมารู้สึก ใช่เราก็เริ่มรู้สึกเราก็เลยแบบ เรายังมีคอนแทคเขาอยู่เราก็เลยเขียนไปบอกพรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวไปกินบรันช์กันไหมก่อนเขาบอกว่าเขากลับมากรุงเทพแล้วเราไปเห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวค่อยมาเจอกันแล้วก็หลังงานไปสักพักหนึ่งแล้วก็ติดต่อไปว่าวันปีใหม่ทำอะไรบอกว่าเนี่ยน่าจะแบบทำอยู่ที่บ้านคนเดียวแหละทำสลัดกินอะไร
บอกกันก็เรายังมีนัดกันใช่ไหมว่าเมื่อไหร่จะมากินข้าวกับปีใหม่ไหม อ๋อเหรอ ก็ก็นัดกันว่าเดี๋ยวก็จะทำอาหารเลี้ยงเรา ที่บ้าน ที่บ้าน นี่คือเดทพี่ ใช่ มา แต่ว่าก่อนนะจิววันนั้นเป็น first date แต่ว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราก็ brunch ทำอะไรเปล่าเผื่อมาเจอกันก่อน เราก็เลยไปกิน brunch กันก่อนกิน brunch กันก่อน เขาเดาด้วยกัน แล้วเขาดาวหลับก่อนด้วย ไม่ใช่เขาเดาด้วย โอ้โหหลับ หนังนิกนิดนึง แล้วตื่นมาแบบ โอ้เข้าดาวแล้วหลังจากนั้นก็แบบมึง connect กันแล้วก็อยู่ด้วยกันต่อ กี่ปีนั้นพี่ 2 ปีละ อันนี้แบบว่า แล้วพอโดยอายุเขาคาดหวังเรื่องแต่งงานมา เขาเคยมีพูดบ้างแต่เราก็อธิบายว่าแบบนี่คือ situation ของเราเขาบอกว่า no pressure ไม่มีอะไรเขา situation หมายถึงว่า เหมือน path ของเราอ่ะเราอธิบายแล้วว่าเราแบบไม่ได้สนใจที่จะมีลูกนะ แล้วก็แบบการแต่งงานก็ไม่ได้อยู่ในไม่งั้นเราอายุป่านนี้เราควรจะแต่งไปแล้วแบบถ้าเราอยากที่จะแต่งงาน เห็นนี้แล้ว อะไรจ๊ะเอานะอย่างนั้นไหมอ้าวแล้วอย่างนี้แบบ พี่คิดว่าเขาอยากไหมหมายถึงเขาอยากไหมเขาต้องอยากปะ ทุกคนก็คงอยาก แต่พี่แบบพอพี่แบบไม่คิดจะแต่งพี่คิดว่าแบบเขาไม่ น้อยใจเสียใจ อืม เป็นเรื่องปกตินะเพราะทุกคนก็จะแบบ เพราะพี่ไม่เชื่อในการแต่งงาน ใช่ เชื่อในการอยู่ด้วยกัน เพราะจริงแต่งงานมันคือพิธีกรรมที่ทำเพื่อบอกว่าใช่ ใช่แต่ส่วนมากเราจะเห็นว่าทำไมหลายครั้งพอมันเกิดขึ้น หลังจากนั้นมันจะเล็กอะแล้วร้องอันเล็ก ครับ ใช่ไหมจะแค่จะซิซิลีถูกต้อง มันจะ60% ส่วนมาก โอ้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ มันเปอร์เซ็นต์เลยมาก ใช่แล้วอะ เขาคิดว่าไม่มากกว่า 56% ด้วย 6% marriages fail yeah โอเค นั่นแหละ แต่บางทีก็แบบอะไรนะ เพราะไม่ผมแค่เดี๋ยวจะบอกว่าแบบมันถ้าเรามองเป็น institution อะมัน fail อยู่แล้ว เพราะว่าความเชื่อของการแต่งงานมันผิดตั้งแต่ยุคสมัย หลังจากที่มันเป็น nuclear family เนาะหลังจากที่แบบยุค 80-90 อะตอนนี้มันมา fail เพราะว่าเรากำลังมองการแต่งงานไปอีกเวนึงอะมันไม่ใช่การ it's not a partnership หรือว่าคือการว่า declaration ใช่รู้สึกแค่โฆษณามากกว่าป่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ก็เห็นภาพว่าพี่อยากอยู่กับคนนี้ไปเรื่อยๆยาว yeah ๆ แค่ไม่ได้มองว่าต้องมีพิธีกรรม ถูกต้อง แล้วตอนที่ไปเจอเขารอบที่ 2 นั้นเลิกกับแฟนมานานยัง เกือบปีหนึ่งแล้ว เกือบปี พี่เคยคบซ้อนไหม เคยแบบเรียกว่า overlap อย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้แบบ ไม่ได้อย่างนี้เลย ก็คือไปเจอคนแล้วก็ทำให้แบบมีความรู้สึกดี ใช่แล้วเรารู้สึกเรารู้สึกว่าแบบกับอีก relationship หนึ่งมันอาจจะแบบอยู่ใน tail end หรือเปล่าแต่ว่า ช่วงขาลง ใช่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว พี่บอกว่าผิดไหมตอนที่มันโอ๊ตอะ ผิด แต่ว่าบางอย่างตรงนั้นเราcontrol ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมว่าแบบเราจำได้ว่ามีอันนึงแบบมี long distance relationship อยู่ แล้วก็มาเจอคนที่นี่ แต่ว่ายังมีแบบมีแพลนจะไปเจอคนนู้น อันนั้นนานมากแล้ว นาน ช่วงไหนพี่เปรี้ยว ช่วงไหนที่เจมมันเปรี้ยว นั่นแหละเราจำได้แล้วปี 2000 น่าจะแบบ 2006 ถึง 2000 พี่จำเป็นปีเนอะพี่ไม่จำเป็นอายุเนอะ ไม่เราจะจำเป็นปีเพราะเราจะจำได้ว่าแบบอะไรเกิดขึ้นในปีนั้น แต่ว่าเราจำไม่ได้ว่าเราอายุเท่าไหร่ 2006 ถึง 2000 จริงๆถึง โอ้ยาวเกิน 2006 ถึง 2016 แล้วกัน 10 ปีเลยเหรอจริงเหรอพี่ก็ได้ experience ความเปรี้ยวนั้น10 ปีเลยเหรอเจ๋งว่ะแล้วมันแบบมันรู้สึกยังไงตอนที่เราใช้ชีวิตแบบ เหนื่อย เหนื่อยมีความเหนื่อยนิดนึงก็สนุกดีแต่ว่าก็เหนื่อย เหนื่อยในเรื่องการแบบดีลกับความรู้สึกหลายๆคน ใช่แล้วก็แบบการแบบบางทีแบบมีช่วงนึงที่แบบออกไปเที่ยวทุกคืนอะยุคนึงแบบยังไงไม่รู้ ไปเที่ยวนี่เพื่อไป enjoy หรือไปเพื่อเจอคน มีทั้ง2 อย่างมีทั้งแบบมีทำงานด้วยเดี๋ยวไป EJ ด้วยเดี๋ยวก็แบบแต่ว่ามันรวมกันอ่ะใช่ไหมพอแบบไปทำงานด้วยมันก็จะเป็นแบบเราก็เป็นโฮสต์ของงานแล้วได้เจอคนแล้วทุกคนมันมี attention ที่ง่ายที่บอกเองเนี่ยมันแบบ
ความเจมณฑลเนาะ ง่ายใช่ แล้วเราแบบใช้วายการ์ดตรงนั้นน่ะ ใช่แล้วเราเลือกได้เราแบบเราอยู่ในเราถูกยกขึ้นมาหน่อยเรามองออกไปแล้วมองเห็นทุกคนใช่ไหมทุกคนมองเห็นเราไอการ connect กับคนนี้ค่อนข้างง่ายแบบว่าวันนี้โอเคเดี๋ยว แต่ไอ้10 ปีนั้นจุดเปลี่ยนคือเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็มันแบบมันผ่านเวลาไปแล้วเริ่มเข้าใจแล้วว่าแบบ สิ่งที่มัน chase ตรงนั้นน่ะมันได้ถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้เติบโตไปกว่านั้นละเราก็เลยกลับมาเหมือนกับตอนที่เราอยู่นิวยอร์กว่าแบบเนี่ยเราออกไปแต่ว่า inspiration ของการทำงานน่ะมันไม่ได้อยู่ทุกอย่างมันต้องมี discipline นิดนึงมันต้องมีแบบชั่วโมงที่เราต้องไปลงทุนกับงานของเราอ่ะมันต้องเยอะไม่ใช่แบบ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบ ลองทำดูหน่อยแล้วมันจะได้ผลที่ออกมาดี ก็เนี่ยก็เลยกลับมามี discipline ในส่วนของ schedule ของอะไรแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปมากเท่าไหร่ ก็เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ด้วยก็เลยไม่อยากจะแบบไปเรียกว่าไปเรื่อยไปเปื่อย ใช่ เพราะมันก็เหนื่อยที่ต้องทำความรู้จัก ผมว่ามันเหนื่อยนะที่ต้องทำไปเจอ เหนื่อยมากเหมือนเราก็กลายเป็นเราเคยคิดนะว่าแบบทำไมรุ่นพี่ๆเขาไม่ออกมาเที่ยวกันแบบใช่ไหมถ้าเราออกมาทุกคืนแล้วแบบทำไมพวกนั้นเขาไม่ออกมาจอยเราอ่ะมันสนุกขนาดนี้อ่ะใช่ไหมไม่ว่าหายไปไหนหมดแล้วมาถึงยุคนึงแล้วก็เข้าใจละ มันเป็นเพราะแบบอายุป่ะพี่ ไม่น่าจะเป็นเฉพาะอายุด้วยใช่ไหมการที่แบบ recuperate ไม่ได้บางทีแบบเรานอนเลยเวลาไม่ค่อยได้ละso ไอ้ข้ามคืนอย่างพอดีอายุ70 กว่าอันเนี้ยที่แบบขาดเราไม่ได้อะไม่รู้ทำไม นะก็มันแล้วแต่คนมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุทีเดียวหรอกเพราะมันมีบางคนที่เขาแบบปาร์ตี้ได้ตลอด ขี้เกียจแล้วมันมีทำเยอะอะแล้วมันก็เหนื่อยแต่ นี่ว่ะ อันนี้จะมุมของเรื่องคือที่โฟกัสเรื่องของ relationship มากกว่าแต่ว่า การแบบเขาเรียกว่าใช้คำไหนให้มันดูโอเควะการมี relationship กับคนไปทั่วจะสั้นหรือยาวเข้าใจปะ เยอะอ่ะ แค่รู้สึกว่าไอ้สิ่งนั้นอะผมยังไม่เคย experience เลยผมไม่ผ่านจุดนั้นเลย โอ้ ผมเลยพยายามถามไงว่าไอ้โมเมนต์นั้นมันก็ถามมาหลายคนแล้วแหละมันให้ความรู้สึกอะไรแต่สุดท้ายอ่ะคนที่ผ่านจุดนั้นมา ถ้าคนที่ผมคุยด้วยนะส่วนมากทุกคนก็จะแบบมันไม่ใช่อ่ะมัน ใช่มันเหมือนแบบมันเหมือนเข้าไปบุฟเฟ่ต์แล้วแบบเข้าไปชิมทุกอย่างเลยแต่สุดท้ายนี่แหละแล้วก็ตอนหลังก็แบบอิ่มแต่ว่าแบบรสชาติมันปะปนไปหมด มันไม่ได้โฟกัสกับอะไรเลยว่าแบบใช่ไหมมันเป็นแบบการแบบ appetizer อย่างเดียวอ่ะ แล้วพี่มองว่าถ้าย้อนกลับไปพี่จะทำแบบเดิมป่ะ สำหรับเดิม เพื่อให้มันรู้สึกวันนี้เรามาเราได้ด้วย ต้องแน่นอนทุกอย่างเลยเราเป็นคนที่ไม่เคยได้แบบ ไม่เคยมี regret ไม่เคยแบบจะไปมีอาจจะมี2-3 อย่างที่แบบอาจจะลองไปเปลี่ยนดูแต่ว่าที่เหลือ อะไรบ้างเราเนี่ยพี่ว่าสนุกถ้าย้อนกลับไปจะเปลี่ยนคนน้อยมากนะก่อนเลยที่พี่พูดผมไม่เห็นพี่จะดูใหญ่สักครับ พี่ดูครับ ไม่ เจอนี่มาก ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนหรอกแต่ว่าถ้าจะกลับไปจะ make sure ว่าจะต้องทำแบบนี้ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ทำ แปลว่าแฮปปี้มากกับทุกการเดินทางที่ เพราะว่าเราก็เชื่อว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อที่จะมาเปลี่ยนความคิดหรือว่าเปลี่ยนทิศทางของชีวิตของเราในวันนี้ถ้าว่าแฮปปี้ก็หมายความทุกอย่างที่เราทำมาถูกต้องแล้ว จบให้ลงละนี่ไง จบไปจบยังขอบคุณเลยพี่เจ ขอบคุณมากครับเก่งมากพี่ขอบคุณมากครับ เจ๋งมาก ขอบคุณมากครับ มันคงเป็นการทอล์กที่ไม่มีอีกแล้วเพราะว่าไม่มีอเจนดาอะไรใดๆทั้งสิ้น ถูกต้องแล้วเนี่ย ถ้าพี่ลองดูจะได้รู้จักผมว่าเจ๋ง ตัวเพิ่มเติมนิดนึงผมอยากรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่ชอบที่สุดในชีวิตตั้งแต่แบบใช้มาก่อน ไม่มีชอบที่สุดเลยอ่ะมันจะมีแบบ เป็นวินโดว์ที่มันไฮไลท์มามีตอนนี้เราชอบ ตอนนี้เราชอบ ชอบอะไรที่ตอนนี้ เหมือนแบบไอ้ส่วนที่เป็นยากที่มันแบบปูทางมา มันเริ่มแบบ ออกดอกผล มันเริ่มออกดอกผลตอนนี้แล้วโดยที่แบบ เราไม่ต้องฟังใครเลยเราไม่ต้องไปเชื่อใครเลยเราไม่ต้องไปหวังใครมาแบบ approval หรือว่าความคิด เพราะทุกอย่างหลายๆอย่างที่เราทำมาที่แบบ มันย้อนสอนเนี่ยปรากฏทำออกมาเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราก็เลยแบบ that's cool เราทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแล้วถ้าเราใช้
วิธีการแล้วก็ความเข้าใจที่เราทำมาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสิ่งถ้าไม่ประสบความสำเร็จ financially มันก็อย่างน้อยมีผลต่อ well-being ของเราใช่ไหมมี purpose อะไรสักอย่าง ซึ่งตอนนี้พี่ไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วเรื่องการเงิน เราก็คิดอยู่เรื่องนี้อยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่า เราเหมือนกับเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมาเดี๋ยวมันจะค่อยๆพาสิ่งพวกนี้เข้ามา อย่างบริษัทต่างๆอย่างง่ายๆเลยเราเคยมีบริษัทที่ชื่อ ACO แล้วมันเป็น crowdfunding platform คล้ายๆ Kickstarter ซึ่งตอนนั้นก็เราลงทุนไปเยอะแล้วก็เจ๊งไปก็เป็นช่วงที่ลำบากอยู่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ ACO แล้วก็เจ๊ง Wonderful ก็แบบหนักอยู่ก็ไม่งานเราก็แบบนอกเหนืออยู่เลยเราทำงานทุกอย่างเพื่อเข้ามาแบบป้อนเข้ามาในสองบริษัทเลยแล้วอันหนึ่งก็แบบดูดเงินไปเรื่อยๆหมดไปทุกวันนี้เราก็เหมือนกับแบ่งของเวลาไว้แล้วว่าแบบโอเคอย่างน้อยมันเราถือว่ามันไม่เครียดแล้วแหละแต่ว่าเราก็คอนโทรลเหมือนไลฟ์สไตล์ของเราเพื่อไม่เครียดใช่ไหมเราแบบในบางส่วนเราเป็น low risk taker อยู่แล้วไม่ได้ไปลงทุนไม่ได้ไปแบบไปซื้อไม่ได้ไปเป็นหนี้ที่แบบทำให้เราแบบหายใจไม่ออกใช่ไหมวันนี้มันมีความกดดันเยอะเราพยายามจะหลีกเลี่ยงตรงนั้นแต่ว่าก็หมายความว่าเราก็ไม่ได้ไปซื้อที่อยู่ที่แบบแพงๆแล้วก็ไปริสขับรถที่แบบนี่เนาะหลายอย่าง เข้าใจไหม ฮะ ให้ถามดูว่าเข้าใจไหมนี่ไง แต่นั่นเรื่องปกติแล้วแต่ก็เราก็แค่เลือกก่อนแต่เราเลือกว่าตั้งแต่ต้นเราก็แบบคนถามว่าทำไมแบบเสื้อผ้าเป็นแบบนี้ทำไมไม่ดื่มจริงๆอ่ะตอนแรกบุหรี่กับเหล้ามันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่า ถ้านี่เป็น habit ของเรามันเป็นอะไรที่มันมีค่าใช้จ่ายเยอะหรือแพงเราตัดตรงนั้นทิ้งไปเลยดีไหมเพื่อที่จะมาแบบเอาทุกอย่างมาทุ่มเทกับการซื้อไมโครโฟนแล้วก็พรีแอมแล้วก็เครื่องดนตรีแล้วก็ เท่านี้แหละ ดีพี่เยี่ยม ขอบคุณมากครับ